สวัสดีครับวันนี้พามาทำปุ่มบนอุปกรณ์พกพานะครับอย่างเช่นพวกบน iPad หรือว่าบนมือถือนะครับปกติแล้วเราก็ใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้เกมของเราครับสามารถเล่นบนมือถือได้ง่ายๆนะครับก็คือการเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นปุ่มโจมตีนะครับเวลาเรากดมันก็จะกดฟันนะครับ หรือจะทำเป็นปุ่มเรียกสกิลเหมือนในเกมประเภทพวก ROV ก็ได้นะครับคือปุ่มพวกนี้อยู่ใกล้ๆนิ้วโป้งนะครับมันก็จะสะดวกในการกดมากกว่าที่จะมากดแถวกลางๆจอนะครับโอเคครับสมมุติว่าเรามีฟังก์ชันที่เราต้องการผูกไว้กับตัวปุ่มแล้วนะครับยกตัวอย่างของผมนะครับก็คือฟังก์ชันตัว attack เนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดเรากดปุ๊บก็ให้มันเล่นฟังก์ชัน attack เนี่ยนะครับในฟังก์ชัน attack ก็จะมีพวกเล่นแอนิเมชันว่าฟันแล้วก็เป็นการเช็คลดพลังอะไรก็ว่าไปนะครับเราต้องการเวลากดปุ่มปุ๊บให้มันมาเรียกตัวฟังก์ชัน attack นี่นะครับเริ่มต้นนะครับก็คือโค้ดก็คือเริ่มจากตรงส่วนข้างล่างนี้นะครับ create mobile button อันดับแรกนะครับเราต้องไปดึงเอา service มาก่อนนะครับชื่อ context action service นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็มาทำการผูกตัวปุ่มนะครับก็คือใช้ตัว by action นะครับก็คือเราตั้งชื่อ action ของเราเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมตั้งว่า attack โจมตีแล้วก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่หลังจากปุ่มนั้นกดแล้วให้ไปเรียกนะครับก็คือเรียกอันนี้ก่อนแล้วก็ข้างในอ่ะค่อยเช็คว่าเป็น action name ชื่อ attack หรือเปล่าแล้วค่อยไปเรียกตัวฟังก์ชัน attack อีกทีนะครับคือไปผูกกับโค้ดเก่าของเรานะครับส่วนอันนี้ก็คือต้องการให้สร้างตัวปุ่มบนโมบายหรือเปล่าก็คือสร้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่ผูกกับคีย์บอร์ดนะครับก็คือตัวไอ้ by action เนี่ยสามารถนอกจากสร้างปุ่มบนมือถือแล้วก็คือให้ไปผูกกับคีย์บอร์ดของเราได้นะครับคือถ้าเกิดทำได้2ทางนะครับก็คือกดปุ่มฟันบนโทรศัพท์นะครับหรือไม่ก็กดปุ่ม T บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับมันก็จะเข้าไปสู่ที่เดียวกันก็คือไปที่ตัว by handle action แล้วค่อยไปเรียกตัว attack อีกทีนะครับตรงนี้นะครับเป็นการวางตำแหน่งปุ่มกดบนโมบายนะครับก็คือเดี๋ยวมันจะมีปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับความยากของมันก็คือเราจะมองไม่เห็นนะครับก็คือต้องใช้วิธีเดาก่อนนะครับก็คืออันนี้ผมสร้างตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือขึ้นมาบนปุ่มนะครับตัวนี้นะครับตัวหนังสือคำว่า attack นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาบนปุ่มนะครับแล้วก็ตัวรูปก็คือรูปพื้นหลังนี่นะครับส่วนบรรทัดต่อมาก็คือรูปนะครับที่เราต้องการซึ่งรูปของผมก็คือรูปนี้นะครับผมอัปโหลดไปในตัว inventory ของผมแล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือเซตตำแหน่งนะครับก็ที่สำคัญคือต้องผูกตัว action name ให้ตรงกันนะครับก็ตำแหน่งก็คือ1นี่หมายถึงว่าขวาสุดนะครับขวาสุดแล้วก็ลบกลับมาก็คือมาทางซ้ายนะครับ offset มาทางซ้ายคือวิ่งไปขวาสุดก่อน1มันมีค่าตั้งแต่0ถึง1นะครับถ้าเกิด1ก็คือไปขวาสุดก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาก็คือทางนี้นะครับ1คือสุดตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับมาลบ90ก็คือประมาณนี้ครับอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับส่วน y เนี่ยก็คือตรงนี้หมายถึงว่าตำแหน่งขอบบนของมันจะมีกรอบจริงๆแล้วมันจะมีกรอบประมาณนี้นะครับถ้าบางคนเล่นในโมบายแล้วจะเห็นมันจะมีกรอบสีเทาๆนะครับเป็นกรอบของตัวตำแหน่งของปุ่มนะครับก็คือ y คือเราเอาวางไว้บนสุดเลยครับ y 0แล้วก็ไม่มีการ offset นะครับก็คือ0คืออยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับตัว y เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงแต่ค่า x นะครับปุ่มเราก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็บรรทัดข้างล่างนี่นะครับเป็นการคือจริงๆปุ่มเริ่มต้นขนาดปุ่มนะครับที่มันให้มาเนี่ยครับตอนแรกมันจะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการแก้ไขให้ปุ่มมันใหญ่ขึ้นนะครับก็คือให้ใช้ตัว get button นะครับก็ใส่ชื่อ action ให้ตรงกันนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนขนาดด้วยตัวนี้นะครับก็คืออันนี้ผมเปลี่ยนเป็นประมาณ 0.32 อันนี้เป็นมีค่าตั้งแต่0จนถึง1นะครับก็คือ 0.32 หมายถึงแนวแกน x นะครับกว้าง 0.32 นะครับแล้วก็ y เนี่ยกว้าง 0.4 นะครับก็ให้ดูก็คือประมาณนี้ครับนี่คือ 0.32 นะครับกว้างแล้วก็สูง 0.4 นะครับประมาณนี้
เคครับประมาณนี้ครับวิธีการสร้างปุ่มง่ายๆบนมือถือนะครับขอบคุณที่ชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์หรือถ้าเกิดอยากชมคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ